ไอทีปัจจุบันสวัสดีครับคลิปนี้มีเครื่องดูดฝุ่นพร้อมถูรุ่นใหญ่มารีวิวชมนะครับเป็นสินค้าตัวท็อปนะเป็นยี่ห้อ Autobot รุ่น JONR นะครับ P20 Pro เป็นรุ่นที่ทำมาเพื่อให้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่น Vacuum Cleaner แล้วก็สามารถที่จะถูได้ด้วยเป็น All in One นะครับเป็นสเตชันมีตัวถังเก็บฝุ่นด้วยนะมาครบนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ของเขาเลยเป็นเครื่องดูดฝุ่นพร้อมถูที่มาพร้อมสเตชันนะครับซึ่งขนาดใหญ่มากสังเกตดูตัวเขาเทียบกับโต๊ะนะถือว่าค่อนข้างใหญ่จริงๆเลยนะครับในกล่องส่วนแรกก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ผมจะเอาออกมาให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะเทียบกับมือผมใหญ่สุดในบรรดาเครื่องถูบ้านที่ผมเคยมีนะครับถือว่าเครื่องใหญ่มากมาพร้อมห่อนุ่มๆแบบนี้เลยโอ้ดูสวยนะครับการออกแบบดูดีวัสดุดูครบถ้วนJONR ตามนี้มีปุ่มด้านบนนะครับเป็นปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มกลับฐานปุ่มโฮมตามนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้จะมีขั้วเล็กน้อยเข้าใจว่าเป็นขั้วสัมผัสที่เอาไว้สัมผัสกับตัวเครื่องนะครับตัวฐานนะแล้วก็อื่นๆนะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งด้านหน้าเข้าใจว่าตรงนี้เป็นกล้องแล้วก็ด้านล่างมีแปรงปัดด้วยทั้งแปรงปัดแปรงถูนะครับแปรงถูเป็นแบบหมุนๆซึ่งการถูแบบหมุนๆแบบนี้จะทำให้ได้ความสะอาดมากกว่านะครับโอ้ถือว่าเยี่ยมเลยฝั่งนี้จะเป็นกล่องอุปกรณ์นะครับกล่องอุปกรณ์ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆซึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวฐานเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นตัวฐานโอ้ฐานค่อนข้างใหญ่มากนะครับนี่คือทั้งหมดนะความยาวตั้งแต่ด้านขวาจนถึงด้านซ้ายนี่คือตัวฐานใหญ่จริงๆตัวฐานถือว่าค่อนข้างดูสูงพอสมควรครับแต่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะถือว่าโอเคความกว้างของฐานอยู่ที่ประมาณ34เซนนะครับไม่เกิน35เซนโอเคความกว้างนะครับส่วนความสูงของตัวฐานจะอยู่ที่ประมาณ56เซนตรงนี้นะครับ56ก็ถือว่าเกือบ60โดยรวมค่อนข้างออกแบบมาได้ดีครับจะมีขั้วอยู่ด้านหลัง2ขั้วเพื่อที่จะบอกว่าชนแล้วเข้าสู่การชาร์จได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งด้านล่างตรงนี้จะมีสีดำๆเป็นแปรงขัดฝุ่นเขาจะต้องมีกระบวนการในการล้างแปรงด้วยแล้วก็ดูดน้ำเก็บด้วยนะครับเป็นหน้าที่ของเขานะในการจัดการทุกอย่างนะครับเหมือนเขาออกแบบมาพอสมควรตรงนี้จะมีที่ดูดน้ำเสียเข้าไปด้วยสังเกตดูตรงด้านล่างนะครับที่เป็นสีดำๆตรงกลางรูปนะโดยรวมโอเคเป็นการออกแบบของเขาที่ทำมาให้พร้อมเสร็จนะครับตรงนี้จะมี Dirty Water Tank แทงเก็บน้ำเสียครับค่อนข้างใหญ่ส่วนฝั่งทางขวาจะเป็น Clean Water Tank ก็คือฝั่งน้ำดีนะครับตรงนี้จะมีขั้วอยู่เพื่อที่จะเป็นขั้วในการอัดลมในการเติมในการดูดน้ำนะครับต้องมีฝั่งหนึ่งพ่นฝั่งหนึ่งดูดนะเป็นการออกแบบในการถ่ายเทหมุนเวียนน้ำของเขานะครับตรงนี้ก็จะมีขีดแม็กอยู่เติมน้ำดีให้ถึงขีดแม็กนะครับแล้วก็เราเอามาใส่จุดนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับถือว่าใช้งานได้นานเลยทีเดียวแล้วก็ใส่เข้าไปประมาณนี้แล้วก็ฝั่งน้ำเสียจะเป็นการหันหลังเข้าหากันนะครับฝั่งนี้นะสังเกตจากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ที่เป็นตัวหนังสือจะอยู่ด้านล่างนี่นะครับด้านในตรงนี้ไม่มีขั้วอะไรเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาที่เราใส่น้ำมาถ้ามันเปียกมันจะต้องทำความสะอาดยุ่งยากแต่เขามีช่องระบายน้ำนะเผื่อน้ำล้นเผื่อน้ำหกลงไปก็จะมีช่องดูดน้ำตรงนี้นะครับถือว่าโอเคออกแบบมาได้ดีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคด้านหลังตรงนี้มี serial number นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นรุ่น JONR Charger Clean Station นะครับ Product Model CH8407 นะครับโวลต์ก็คือเป็น20โวลต์ 1.2 แอมป์นะครับการทำงานโดยปกติใช้กำลังไฟฟ้า600วัตต์นะครับบริเวณนี้ม้วนเก็บสายไฟได้เอาสายไฟมาม้วนเก็บตรงนี้ได้เลยส่วนตัวสายไฟที่ให้มานะครับค่อนข้างดีผมลองทดสอบแล้วไม่มีกลิ่นนะถือว่าทำมาได้ดีตั้งแต่แรกนะครับกลิ่นไม่มีเลยขนาดของเต้าเสียบก็จะเป็นขนาดที่ดูแข็งแรงมากมีเว้าใส่นิ้วมือด้วยถือว่าเยี่ยมครับแบบนี้เลยนะสามารถดึงได้เสียบได้แข็งแรงถนัดมือนะครับตัวนี้ถือว่าเยี่ยมแล้วก็
ปลั๊กไฟตัวนี้16แอมป์250โวลต์ปลั๊กมาตรฐานขาใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นปลั๊กทั่วๆไปของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคไม่ต้องห่วงครับเครื่องนี้กินไฟ600วัตต์ส่วนสายที่ให้มาเนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างดีนะครับขนาดสายไฟจะเป็นขนาด3คูณ 0.75 สแควร์มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าครบนะถึงจะเป็น3เส้นแต่ปกติแล้วถ้าเสียบแบบนี้เมืองไทยจะเสียบได้แค่2เส้นก็มี N กับ L ก็ถือว่าโอเคครับส่วนขั้วกลางถ้าไม่ยื่นออกมาของเมืองไทยก็จะไม่สามารถที่จะเชื่อมได้ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคในกล่องเล็กจะมีคู่มือนะครับวิธีใช้งานแล้วก็คู่มืออย่างละเอียดมาให้ตามนี้ซึ่ง Quick Start ค่อนข้างละเอียดนะครับมีหลายภาษาคุณก็ลองอ่านคู่มือได้แต่ปกติแล้วก็จะพื้นๆทั่วๆไปนะครับแล้วก็มีแปลงปัดมาให้1ข้างแล้วก็มีสโลปฐานครับสโลปที่จะให้ตัวหุ่นยนต์ขึ้นไปฐานนะครับสามารถที่จะเอามาวางไว้แบบนี้ได้เลยแล้วก็แปะเข้าไปหุ่นยนต์ก็จะวิ่งขึ้นมาแบบนี้ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับก็โอเคคุณจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ด้านหน้าประมาณ60เซนถึง1เมตรเพื่อที่จะให้หุ่นยนต์วิ่งกลับฐานได้แล้วเข้าไปตรงนี้ได้นะครับโดยรวมถือว่าออกแบบมาได้อย่างครบถ้วนสำหรับตัวฐานถือว่าเยี่ยมครับตัวเครื่องถือว่าทำออกมาได้สวยขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ประกอบมาพร้อมใช้งานตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันออโต้นะตัวชาร์จเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเบ้าเสียบเข้าไปเพื่อที่จะให้ตรงล็อกโดยจะมีแม่เหล็กแล้วก็มีโลหะมาสัมผัสขั้วชาร์จนะครับทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้ออกมาเขาจะมีฐานตรงนี้เพื่อที่จะถูให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นในส่วนที่เป็นถังเก็บฝุ่นจะอยู่ข้างในเขาทำออกมาเพื่อเป็นอัตโนมัตินะตัวนี้จะไม่ได้ใหญ่มากไม่จำเป็นต้องเททิ้งเขาจะดูดอัตโนมัติเข้าไปเลยตรงนี้จะเป็นตัวถังเก็บฝุ่นนะครับถึงจุดหนึ่งที่เขาดีเทคเจอว่าฝุ่นเต็มเขาจะเดินกลับฐานหรือกลับฐานปกตินี่แหละแล้วทำหน้าที่ดูดฝุ่นไปเก็บอัตโนมัตินะครับตรงนี้ก็จะเป็นถังดักฝุ่นสังเกตดูเขาจะอยู่แบบนี้นะนี่นะครับแล้วก็ดึงออกมาลมจะเข้าฝั่งนี้กรณีที่ดูดฝุ่นปกติจะมีตัวนี้ซึ่งเป็นพลาสติกกันฝุ่นย้อนกลับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดูดได้อย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็นบางๆใสๆอาจจะมองไม่เห็นนะแล้วก็ลักษณะการใช้งานทั่วไปถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวถังเก็บฝุ่นสกปรกนะครับคุณก็ถอดตัวนี้ออกตัวนี้เป็นกรอง HEPA เพื่อดักฝุ่นไม่ให้ออกจากตัวเครื่องมาเข้าจมูกเราตอนทำงานนะครับตัวนี้ก็จะสามารถล้างได้นะครับแล้วเวลาที่เข้าฐานลมจะออกตรงนี้จะเปิดอัตโนมัตินะครับแล้วดูดเข้าไปเก็บนี่นะครับตรงนี้ดูดออกได้จะเข้าไม่ได้ต้องดูดอย่างเดียวดูดก็จะมีเศษฝุ่นออกมาตรงนี้กลับเข้าฐานนะครับถือว่าโอเคเยี่ยมมากๆนะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานอัตโนมัติไปเราไม่ต้องไปสนใจยุ่งตัวนี้ดูบ้างนานๆทีเอาออกมาดูเพื่อที่จะดูว่ามีฝุ่นตกค้างหรือเปล่าแล้วก็ควรจะทำงานสะอาดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมี่แอปนะครับเข้าใจว่าอุปกรณ์ตัวนี้ใช้งานกับแอปมี่โฮมเดี๋ยวผมลองทำวิธีการตั้งค่าให้อีกทีลักษณะการทำงานของตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอื่นๆเราไม่ต้องสนใจอะไรเลยแล้วก็ก่อนใช้งานนะครับคุณจะต้องเอาด้านข้างออกเพราะว่าเขาลองมาให้เพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันแน่นเท่านั้นเองนะครับทั่วๆไปเขาก็ถ้างานเรียบร้อยดีเนี่ยเขาจะใส่ตรงนี้มาให้เพื่อที่จะให้การขนส่งมันไม่กระแทกนะครับเป็นความปลอดภัยของตัวเครื่องอื่นๆด้านล่างตัวนี้เขาเขียนเป็น JONR Robot Vacuum Cleaner นะครับก็ประมาณนี้เป็นสเปคนะเป็นรุ่น P20 Pro นะครับ Host Charging Voltage เข้าใจว่าเป็นพลังงานในการชาร์จตัวโรบอทตัวนี้20โวลต์แล้วก็เป็นเรทโวลต์เตจเข้าใจว่าการทำงานอยู่ที่ 14.4 โวลต์นะครับแล้วก็การทำงานอยู่ที่50วัตต์โดยประมาณชาร์จโมเดลก็ตามนี้นะครับเป็นข้อมูลพื้นฐานของเขานะส่วนอื่นๆล้อสวยดีรู้สึกว่าชอบแข็งแรงแล้วก็ตรงนี้ทั่วๆไปทำงานได้แล้วก็ตัวบริเวณที่เป็นแปรงปัดนะครับตรงนี้เป็นแปรงปัดฝุ่นแล้วก็มีแปรงในตัวนะก็จะรู้สึกว่าแปรงปัดด้วยแล้วปัดน้ำไปในตัวเพราะว่าเขาถูเขาจะต้องมีแปรงปัดน้ำเพื่อที่จะปัดน้ำให้ไหลเข้าเครื่องแล้วไปเก็บนะครับคิดว่าน่าจะทำนองนี้ในการใส่ก็ใส่ด้านขวาก่อนแล้วก็กดลงไปแค่นี้นะครับจากนั้นก็ประกอบในส่วนของแปรงปัด1แปรงตรงนี้ลงไปนะครับโอเค
กดแก๊กแค่นี้ก็ถือว่าพร้อมใช้งานลองทดสอบด้วยการใช้นิ้วหมุนนิดนึงครับว่าเข้ารวมหรือเปล่าแต่ก็โอเคแก๊กถือว่าแน่นแล้วนะครับลองสังเกตดูครับเครื่องนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่รู้สึกว่าจะ2ตัว1ตัวด้านขวาแล้วก็อีก1ตัวด้านหน้าฝั่งนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับซึ่งก็ต้องมาดูว่าเขาทำงานได้โอเคหรือเปล่าถ้าเกิดมองว่าตัวนี้คือแปรงปัดที่เวลาเข้าผนังเขาก็จะสามารถทำงานได้โดยที่เน้นไปทางด้านขวานะครับด้านขวาเข้าผนังฝั่งนี้แล้วก็หมุนไปหมุนไปหมุนไปโดยเน้นด้านนี้เป็นหลักนะครับซึ่งก็จะถูด้านหลังก็จะมีแปรงพร้อมถูไปด้วยนะครับลองมาดูกันว่าเขาจะทำงานเป็นยังไงบ้างคุณสามารถดึงออกได้ตลอดเวลาเพราะว่าเขามีแม่เหล็กนะครับแกนตัวนี้เป็นแม่เหล็กเข้าใจว่าการหมุนทิศทางเนี่ยเป็นการปรับระยะเท่านั้นเองดึงแกนออกได้ทุกเมื่อนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าหมุนไปสุดข้างในแบบนี้ก็ดึงออกได้พอดีนะครับเพราะว่าเป็นแม่เหล็กนั้นขึ้นอยู่กับการหมุนถ้าหมุนแบบนี้แสดงว่าเขาต้องการที่จะถูเพราะว่าระยะเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าหมุนอีกฝั่งหนึ่งระยะมันจะชิดเข้าไปมันจะไม่โดนพื้นถ้าเกิดต้องการจะถูก็คือแสดงว่าเขาจะหมุนด้านนี้ลักษณะการทำงานก็คิดว่าน่าจะเป็นทำนองนี้นะครับเนี่ยถ้าหมุนแบบนี้ก็คือเขาจะออกมาจนสุดออกมาข้างนอกนะครับถ้าหมุนอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยเวลาเขาหมุนเขาก็จะหมุนเข้าหากันตรงกันข้ามระยะนี้ถือว่าไม่ถึงพื้นนะเท่าที่ผมประเมินถ้าเกิดว่าจะให้ถึงพื้นก็ต้องหมุนออกมานะครับหมุนมาแบบนี้ในการเริ่มต้นใช้งานดูจากคู่มือที่เป็น Quick Start เล็กน้อยนะครับทั่วๆไปก็คือเขาบอกว่าให้จัดพื้นที่ก่อนแล้วก็ให้พื้นปราศจากพวกถุงเท้านะครับแล้วก็เข็มขัดอะไรพวกนี้นะอื่นๆเล็กน้อยก็เรื่องปกติของหุ่นยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นถอดด้านข้างที่เป็นสลักรองกันสั่นมาให้นะครับกันกระแทกนะหลังจากนั้นก็เช็คด้านล่างนะครับใส่แป้งปัดใส่แป้งถูตามนี้ซึ่งเขาประกอบมาให้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กใส่ฐานนะครับแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ตัวที่เป็นถังเก็บน้ำสกปรกก็ใส่ให้เรียบร้อยเช็คความละเอียดนะครับเช็ครายละเอียดเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เสียบฐานทุกอย่างโอเคนะครับด้านนี้จะบอกว่าเชื่อมต่อกับแอป Mi Home ตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปสแกน QR Code ในตัวเครื่องด้านล่างตรงนี้แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดการทำงานนะครับสามารถเปิดปุ่มกดปุ่ม Home หรือกดปุ่มพร้อมกันลองดูไฟวิธีใช้งานก็ง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากเลยการเปิดการปิดก็น่าจะเป็นสเปคมาตรฐานอยู่แล้วนะครับคุณสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวเครื่องหรือผ่านแอปได้เลยลำดับถัดมาใส่น้ำครับผมใส่น้ำให้เท่ากับขีดแม็กแล้วนะเกือบจะขีดแม็กเลยนะครับถือว่าโอเคคิดมาดีบริเวณด้านหลังตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์สังเกตดูจะเป็นลูกลอยนะครับลูกลอยตรงนี้ถ้าเกิดว่าเขาเลื่อนขึ้นมาสูงสุดเนี่ยจะเป็นการดีเทคว่าตอนนี้มีน้ำอยู่ในแท้งนะครับแท้งน้ำที่เป็นน้ำดีนะถ้าเกิดลูกลอยตรงนี้หล่นลงไปแตะด้านล่างแสดงว่าน้ำเริ่มลดลงเขาก็น่าจะมีสวิตช์แม่เหล็กหรือเซ็นเซอร์อยู่ในตัวฐานเอาไว้เช็คจุดนี้นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์น้ำดีนะตอนนี้ไฟยังเป็นสีแดงกระพริบอยู่นะครับเนื่องจากว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่เจอน้ำที่เป็นน้ำสะอาดนะเราก็เอาแท้งน้ำสะอาดมาใส่ลงไปเพื่อที่จะให้เขาตรวจสอบเจอนะครับน่าจะเป็นส่วนที่เช็คกับลูกลอยนะค่อยๆวางโอเคพอใส่น้ำสะอาดลงไปลูกลอยเขาเซ็นเซอร์เจอกันแล้วมีน้ำอยู่ก็จะเป็นไฟสีขาวติดนิ่งพร้อมใช้งานนะครับถัดมาก็จะเป็นการติดตั้งหุ่นยนต์เข้าไปรวมถึงการเชื่อมต่อกับแอปบนมือถือนะครับวิธีเชื่อมต่อหุ่นยนต์ Autobot JONR 20 Pro นะครับก็สามารถเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home ได้เลยผมจะเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home Account เดียวกันกับที่ผมใช้อยู่เป็น Account ที่เป็นโลเคชันประเทศไทยนะครับก่อนอื่นก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับกดค้างลองสังเกตใกล้ๆนะครับจะมีไฟอยู่ตรงนี้ไฟสีขาวๆออกฟ้าๆนิดนึงผมยกขึ้นมาเขาหมุนแล้วโดนชนมือนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะก็ต้องสวมกลับเข้าไปใหม่ไม่เป็นไรโอเคสวมเข้าไปเฉยๆนะครับเขาจะดูดเข้าไปเองโอเคพร้อมใช้งานครับเขาก็พร้อมเชื่อมต่อประมาณนี้นะผมจะเปิดเพื่อสแกน QR Code ตรงนี้หลังจากนั้นเปิดแอป Mi Home นะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับหลังจากนั้นก็สแกนครับคุณสามารถสแกนทันทีได้เลยเพราะว่าตัวเครื่องเขามี QR Code มาให้อยู่แล้วนะครับสแกนให้เครื่องอ่านโอเคสแกนเสร็จแล้วก็จะเจอว่าเจอเป็น JONR P20 Pro นะครับตามนี้
เขาบอกว่าให้กดรีเซ็ตนะครับให้กด2ปุ่มพร้อมกันนะก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ากดหรือยังปกติแล้วถ้าเริ่มต้นอาจจะได้อยู่แล้วนะครับลองฟังเสียงเขาดูนะผมก็จะกด2ปุ่มพร้อมกันลองฟังเสียงนะครับ Start entering the network configuration mode. Start restoring factory settings. โอเคตอนนี้ Restore Factory Setting นะครับเราก็จะมาเชื่อมต่อไปก็คือ Reset อุปกรณ์แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ต้องเชื่อม Wi-Fi 2.4 เท่านั้นเขาบอกว่าอุปกรณ์นี้รองรับเฉพาะ Wi-Fi 2.4 กิกนะครับผมเลือกเป็น Wi-Fi 5 อยู่ไม่ได้ตัวนี้เป็น5กิกต้องเชื่อม Wi-Fi ที่ชื่อว่า Macman 2 นะครับโอเค Nice to meet you. เขาสวัสดี Nice to meet you ถัดไปครับโอเคแล้วต้องไปเชื่อม Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากโรบอทนะรอสักครู่จากนั้นจะมี Wi-Fi ที่เป็นของโรบอทนะครับตัวนี้จะเป็น XLT Wacom นะคุณก็สลับไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ซึ่งเป็นคลื่น 2.4 นะครับคุณจะต้องเชื่อมมือถือกับคลื่น 2.4 เอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็มาเชื่อมคลื่นที่เป็นตัวของมี่นะครับแล้วเขาจะสลับไปยังแอปเพื่อที่จะเชื่อมต่ออีกทีเป็นหลักการการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ของมี่โฮมนะครับ Autobot ก็ไปโคกับระบบของมี่โฮมแพลตฟอร์มเพื่อที่จะให้อุปกรณ์ใช้งานได้ Successfully connected to the home network. โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยกับ Wi-Fi 2.4 นะครับของผมชื่อ Macman 2 ผมจะเอาไว้ในห้องนั่งเล่นนะครับก็เลือกห้องนั่งเล่นไปก่อนเลยแล้วก็ถัดไปครับการเชื่อมต่อก็ง่ายมากผมตั้งชื่อเป็นตัวนี้นะถัดไปนะครับโอเคพร้อมใช้งานยอมรับครับตามนี้เขามีคำแนะนำให้ด้วยนะครับให้วางหุ่นยนต์ไว้ในพื้นที่ที่ห่างจากอ็อบเจกต์วางให้ห่างจากผนังด้วยเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้อยู่ตรงกลางทำความสะอาดน้ำให้เรียบร้อยทำความสะอาดของมีคมอื่นๆที่อาจจะอันตรายเสียหายกับตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับตามนี้นะ next step นะครับแล้วก็จะทำความสะอาดแบบไหน single for หรือ multi for นะครับแนะนำเป็น single for เท่านั้นนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ JONR P20 Pro ก็ยังใหม่อาจจะต้อง create map ด้วยนะครับผมกด create map ก็น่าจะเป็นการให้ทำงานไปพร้อมกับสร้างภาพสร้างแมปแผนที่ไปด้วยนะครับแล้วก็ cleaning mapping โอเคเขาก็พยายามที่จะเริ่มทำงานครับแล้วก็พร้อมกับการสร้างแผนที่ไปด้วยในตัวนะครับตอนนี้หุ่นยนต์ก็หมุนแล้วถือว่าเสียงเบามากเขากลับฐานก่อนนะเนื่องจากโรบอทตัวนี้มีโหมดออโต้ไดนะครับฉะนั้นคุณจะต้องวางให้ห่างจากผนังเล็กน้อยเพื่อให้ลมออกได้นะครับเขาจะมีโหมดที่จะทำแห้งอัตโนมัติกับตัวแผ่นถูนะครับด้านล่างแล้วก็บริเวณนี้นะครับจะมีถังเก็บฝุ่นนะพอคุณรีมูฟออกเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าถังเก็บฝุ่นถูกรีมูฟออกมีฝุ่นเข้ามาบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับต้องเอาไปเทนะกรณีที่ใช้งานเต็มๆแล้วก็กำจัดบ้างเล็กน้อยเขามีถุงมาให้ถุงเดียวนะครับฉะนั้นเวลาที่คุณใช้งานเต็มๆแล้วคุณอาจจะเอาไปเทให้เรียบร้อยแล้วก็ปัดฝุ่นนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดใช้มานานแล้วก็ตัวถุงเต็มแล้วก็บริเวณนี้ถ้าเกิดว่าลมไม่ออกอะไรพวกนี้ให้เอาไปซักนะครับหรือจะซื้อถุงใหม่จากร้านของเขาก็ได้นะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ใส่ฝาครอบเหมือนเดิมโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เครื่องกำลังเป่าแห้งอยู่นะครับผมลองทดสอบทำความสะอาดสักเล็กน้อยเมื่อสักครู่แล้วตอนนี้เอาตัวโรบอทกลับเข้าฐานก็จะเป็นการเป่าแห้งตัวแผ่นถูนะครับผมจะให้โรบอทออกมาทำงานใหม่อีกรอบนะครับเราสามารถกดที่เครื่องก็ได้หรือเข้าแอปแล้วก็สั่งทางแอปก็ได้นะครับผมจะกดที่เครื่องเขาบอกว่าให้กดปุ่มนี้1ครั้งจะเป็นการออกมาทำความสะอาดของวัตถุนะครับในคู่มือจะเขียนบอกไว้โอเค
เขาจะออกมาทำความสะอาดนะครับเป็นการ cleaning mode เขาจะมีการเตรียมผ้าถูนะทำความสะอาดพรีแพร์สักเล็กน้อยนะครับก็ปล่อยให้เขาทำงานไปมีหลายขั้นตอนที่จะต้องทำก่อนนะครับเป็นการเตรียมออกมาถูอีกรอบนึงจะสังเกตว่ามีเสียงเตรียมเสียงน้ำไหลแล้วก็เสียงของการปั๊มการหมุนอยู่นะครับถือว่าเสียงก็ดังแต่ไม่มากนะครับเพราะว่าเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในฐานแต่ตัวโรบอทจริงๆเนี่ยไม่ดังนะครับตอนนี้ระหว่างฐานกับโรบอทเวลาเขาทำความสะอาดเวลาเขาดึงฝุ่นไปแล้วก็เตรียมน้ำปั๊มน้ำในตัวฐานเนี่ยค่อนข้างถือว่ามีเสียงดังพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ถือว่าดังมากนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมแผ่นถูผ้าถูอยู่นะครับเป็นการหมุนทำความสะอาดแล้วก็ให้ผ้าถูเปียกนะครับก่อนที่เขาจะเริ่มออกมาโอเคเขาเตรียมออกมาแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมผ้าถูพร้อมแล้วนะครับเครื่องก็ออกมาพร้อมที่จะถูลองทดสอบผ้าถูเปียกแล้วครับตอนนี้ผ้าถูเปียกมากๆเลยผมลองสัมผัสละผ้าถูพร้อมใช้งานตรงนี้นะครับตรงนี้นะหมุนด้วยโอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูสังเกตดูนะครับผ้าถูหมุนไปด้วยนี่นะครับเขาเน้นด้านขวาเพราะว่าแปลงเข้าอยู่ด้านขวาฉะนั้นแปลงด้านขวาจะหมุนซอกแซกไปเรื่อยๆชิดขวาไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับเขาพยายามชิดขวาไปเขาจะมีผ้าถูหมุนไปเรื่อยๆรู้สึกว่าตัวผ้าถูเขาเลื่อนออกมาข้างนอกได้ด้วยนะตอนแรกเข้าใจว่าจะเลื่อนนี่ครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามระยะนะครับเยี่ยมเลยโอเคทำได้ดีครับแต่ต้องดูว่าเนี่ยผ้าถูเขาจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้รู้สึกว่าชิดหรือไม่ชิดนะครับของผมเนี่ยเป็นห้องสตูดิโอจะมีของเยอะพอสมควรนี่นะครับก็จะหมุนไปวนไปเรื่อยๆชิดขวาไปสังเกตดูเขาจะเน้นขวาเป็นหลักผมมีฝุ่นที่เกิดจากการเจาะแล้วก็การขันน็อตนะมาดูกันว่าเขาจะเก็บได้มากน้อยแค่ไหนเขาวนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะถูไปเรื่อยๆถูไปเรื่อยๆโอเคปัดฝุ่นแล้วก็ถูไปตามนี้เนี่ยนะครับโอเคมีการยืดออกมาด้วยแต่ถามว่ายืดได้สุดไหมอันนี้ผมเชื่อว่ามันก็จะเจอมุมนิดหน่อยแหละโอเคสังเกตดูนะครับตรงนี้นะฝุ่นเยอะๆเมื่อสักครู่หายเรียบเลยแต่ก็ตรงนี้ยังมาไม่ถึงนี่นะครับยืนยันว่าใช้งานได้ดีเห็นไหมครับตรงนี้ที่เขาถูสะอาดแต่ว่าเนื่องจากเขาเก็บขอบก่อนก็จะได้เท่านี้ตรงนี้เขายังไม่เก็บปล่อยให้เขาเก็บขอบไปก่อนนะข้างบนจะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับตรงสีแดงๆบริเวณที่ยกขึ้นมาจะเป็นเซ็นเซอร์เขาก็จะพยายามหมุนนะครับเซ็นเซอร์ก็จะหมุนรอบๆสังเกตดูจะเห็นไฟแวบๆที่เกิดขึ้นเป็นเซ็นเซอร์พยายามหาดูว่ามีสิ่งกีดขวางหรือเปล่านะครับแล้วเขาก็จะลอดไปเรื่อยๆหมุนไปนะครับตอนนี้ครบรอบแล้วนะครับครบรอบในการเก็บขอบเขาก็จะพยายามหมุนสลับไปสลับมาเพื่อเก็บพื้นที่ตรงกลางนะครับก็ปล่อยให้เขาทำไปโอเคถือว่าละเอียดดีนะเขาเก็บพื้นที่ตรงกลางแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนสุดเลยนะตอนนี้ก็พยายามเก็บพื้นที่ให้ครบอยู่ถือว่าครบถ้วนครับเมื่อสักครู่เขาเก็บขอบรอบๆไปตอนนี้เขามาเก็บตรงกลางบริเวณที่จะไม่ชนสิ่งของนะครับสังเกตดูปล่อยให้เขาดำเนินการไปนี่นะครับเขาก็จะเก็บพื้นที่ตรงกลางตามแผนที่ที่เขาวาดไว้นะครับตอนนี้ผ่านไป10นาทีนะครับหุ่นยนต์ก็อยากจะกลับฐานเพื่อที่จะมารับน้ำให้แปลงเปียกหุ่นยนต์อยากกลับฐานเพื่อที่จะมารับน้ำสำหรับผ้าถูนะครับตอนนี้รู้สึกว่าผ้าถูแห้งนะเขาก็กลับฐานมาเพื่อที่จะเก็บฝุ่นแล้วก็เติมน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นค่าเริ่มต้นนะ10นาทีให้หุ่นยนต์กลับฐานนะครับเขาตั้งมาตั้งแต่โรงงานว่าประมาณ10นาทีควรจะมาเติมน้ำใส่ผ้าถูให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้หุ่นยนต์ก็อยากไปถูต่อนะครับ สังเกตดูบริเวณผ้าถูจะเปียกๆตอนนี้พร้อมถูในจุดที่ค้างเอาไว้นะครับเขาก็เดินกลับตรงกลับไปจุดเดิมเพื่อที่จะถูต่อครับตรงนี้นะครับ คุณจะตั้งให้กลับฐานทุกๆ5นาทีก็ได้เพื่อเติมน้ำนะครับบางครั้งจุดที่มันแห้งๆเนี่ยพอน้ำหมาดมันจะถูไม่ได้ฉะนั้นคุณจะต้องตั้งให้กับฐานบ่อยๆเพื่อมาเติมน้ำนะครับก็จำเป็นเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่มีแท้งน้ำตามไปด้วยนะครับฉะนั้นลดระยะเวลากับฐานให้เหลือ5นาทีผมก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีนะครับก็ปล่อยให้เขาทำไปสังเกตดูตอนนี้เขาเปียกๆเลยนะตรงนี้นะพอกลับฐานเสร็จหมาดๆกลับไปเนี่ยรับรองถูได้สะอาดแน่นอนสังเกตดูตรงนี้รอดูนะครับพอกลับมาตรงนี้ฝุ่นเยอะๆนี่นะครับสังเกตดูให้ดีๆเขาถูแล้วก็สะอาดไปเลยนะครับทั้งหมดบริเวณนี้ถูได้ดีครับเห็นไหมครับจุดที่เหลืออยู่เนี่ยจะเป็นฝุ่นที่ติดอยู่กับพื้นกระเบื้องนะเขาถูรอบเดียวจริงๆเราสั่งให้ถูอีกรอบนึงก็ได้นะครับเขากลับฐานอย่างด่วนเลยก็คิดว่าเรียบร้อยแล้วหมุนกลับเพื่อเอาหลังเข้าโอเคเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปนะครับโอเคถือว่าการถู1รอบแรกเสร็จไปแล้วอยู่ในกระบวนการเก็บฝุ่นครับเสียงก็เทียบเท่ากับเครื่องดูดฝุ่นรุ่นสมัยก่อนนะครับที่เป็นการดูดฝุ่นเครื่องใหญ่ๆโบราณหน่อยเข้าใจว่าเป็นการดูดฝุ่นอย่างรุนแรงเพื่อที่จะดูดน้ำจากด้านล่างขึ้นไปเก็บยังแท้งน้ำเสียน้ำสกปรกก็ต้องประมาณนี้ถ้าไม่เสียงดังแบบนี้ผมคิดว่าแรงดูดไม่น่าจะพอนะครับก็ปล่อยเข้าไปเป็นเรื่องปกติครับคุณก็หาจุดวางที่อยู่ห่างไกลผู้คนหน่อยห่างไกลสัตว์เลี้ยงหน่อยก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงดังจะอยู่ที่ตัวฐานนะแต่ตัวหุ่นยนต์เขาเสียงไม่ดังมากนะครับถือว่าโอเคเยี่ยมเป็นอุปกรณ์ที่มาครบถ้วนถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้อัตโนมัติเกือบจะ 100% เนี่ยก็ต้องเป็นเครื่องแบบนี้นะครับเน้นความสะดวกเน้นความสบายคุณก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆหลายๆรอบหน่อยนะครับตั้งเวลาให้ดูบ่อยๆวันหนึ่งหลายรอบหลายๆครั้งนะครับในแอป Xiaomi สามารถตั้งเวลาได้อยู่แล้วเป็น schedule นะ schedule ให้ทำทุกๆครึ่งวันอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือวันละหลายรอบก็ได้เขาจะออกมาเองแล้วไปถูเองแล้วกลับเข้าฐานเองครบถ้วนนะครับเสียงดูดน้ำเป็นการดูดน้ำจากแทงน้ำดีมาเพื่อล้างแปลงนะครับก็ปล่อยให้เขาเป็นอัตโนมัติไปถือว่าทำงานได้ดีเยี่ยมครับโดยรวมผมรู้สึกว่าเขาทำงานได้อัตโนมัติดีการทำงานถือว่านานพอสมควรนะครับคุณไม่ต้องรอนะเขาออกแบบมาให้เป็นอัตโนมัตินะครับคุณไม่ต้องรอให้เขาเสร็จปล่อยให้ทำอัตโนมัติไปคุณก็ตั้งเวลาไว้ก็ได้นะครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งถ้าได้ยินเสียงบอกว่าให้เอาแท้งน้ำเสียไปทิ้งด้วยก็ค่อยเดินมาแล้วก็ทำความสะอาดแท้งน้ำเสียอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับปล่อยไว้เลยหรือไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะแท้งน้ำเสียก็รอให้เขาเติมน้ำเสียจนเต็มวันละครั้งก็ได้นะครับส่วนตัวหุ่นยนต์ที่เป็นผ้าถูก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นเขามีโหมดเป่าแห้งนะจะเป็นการให้ลมผ่านให้แห้งซึ่งก็จะไม่เหม็นการเป่าแห้งถือว่าน่าจะเป็นฟังก์ชันที่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีโหมดในการเป่าแห้งเนี่ยผ้าเหม็นแน่นอนนะครับปกติผมเจอผ้าเหม็นบ่อยนะเครื่องแบบเนี้ยโอเคตอนนี้ถือว่าเสร็จแล้วมีเมสเสจแจ้งเตือนในแอปMi Homeนะครับบอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงความสกปรกที่จะฝังแน่นอยู่ในแทงน้ำเสียให้เอาแทงน้ำเสียไปทำความสะอาดเอาไปล้างนะครับส่วนตอนนี้เขาเข้าสู่โหมดของการเป่าแห้งแล้วเสียงจะเป็นพัดลมเบาๆเป่าแห้งผ้าถูนะครับจะทำให้ผ้าถูไม่เหม็นหลายๆเครื่องแพงๆก็แล้วแต่ราคาเป็นหมื่นนะถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้แล้วคุณไม่เอาผ้าถูไปตากสักพักมันจะเหม็นนี่เป็นข้อจำกัดเลยของเครื่องที่ถูได้แล้วมีน้ำนะครับเครื่องนี้ออกแบบมาให้เป่าแห้งในตัวฉะนั้นผ้าถูสามารถที่จะวางแบบนี้ก็ได้ปล่อยให้เครื่องเขาอยู่แบบนี้อัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับคิดว่าน่าจะช่วยทำให้ผ้าถูแห้งแล้วก็ไม่เหม็นนะครับตอนนี้ก็เครื่องอยู่ในโหมดการชาร์จ
ถือว่าพร้อมใช้ครั้งต่อไปคุณจะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ หรือคุณจะถูต่อก็ได้ส่วนผมเนี่ยผมจะปล่อยไว้แบบนี้เพื่อให้เขาชาร์จนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอาแท้งน้ำเสียฝั่งนี้ไปทิ้งมาดูกันว่าแท้งน้ำเสียเป็นยังไงบ้างโอ้โหแท้งน้ำเสียถือว่าดำมากนะครับสังเกตดูตรงนี้ส่วนแท้งน้ำดีมาดูแท้งน้ำดีครับแท้งน้ำดีก็ถือว่าใช้ไปไม่มากเนาะก็ถือว่าใช้ไปนิดเดียวเองประหยัดน้ำดีแสดงว่าเราก็ปล่อยไว้แบบนี้ได้นะครับมาดูผลที่เกิดขึ้นหลังจากถูพื้นไป2รอบนะครับด้านล่างเขาก็จะมีน้ำอยู่เล็กน้อยท่อสีเทาดำตรงนั้นก็คือเป็นท่อดูดน้ำขึ้นไปเก็บนะครับดูดน้ำที่เกิดจากการล้างผ้าถูนะสังเกตดูด้านล่างบริเวณที่เป็นคมๆตรงเนี้ยคือเอาไว้ถูกับตัวผ้าถูให้ฝุ่นหลุดออกมาแล้วก็ดูดน้ำสกปรกขึ้นไปเก็บนะครับลองดูดฝุ่นและถูพื้นห้องโถงชั้นล่างนะครับหลังจากดูดฝุ่นกลับมาแล้วก็เขาจะกลับมาที่ฐานเพื่อที่จะเทฝุ่นออกจากตัวโรบอทนะครับตัวหุ่นยนต์จะระบายฝุ่นไปยังฐานนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดของการถูพื้นทั้งหมดอีกทีนึงผมตั้งไว้แบบนี้นะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้เครื่องพยายามที่จะเตรียมผ้าถูด้านล่างนะครับก็จะใช้เวลาพักหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ผ้าถูเปียกหลังจากนั้นตัวเครื่องก็จะออกจากฐานเพื่อที่จะไปถูแต่ละจุดนะครับซึ่งระหว่างนี้ตัวหุ่นยนต์ก็จะเดินไปรอบๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะถูสังเกตดูแปลงเขาจะลดระดับต่ำลงมาแล้วก็ถูแบบนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าจะมีขาเก้าอี้มีอะไรเต็มไปหมดเลยฉะนั้นก็จะลำบากนิดนึงและอีกอย่างหนึ่งคือเราจำเป็นจะต้องโยกย้ายขาเก้าอี้ออกจากตำแหน่งที่ถูไม่ได้ด้วยนะก็จะยุ่งยากนิดหน่อยสำหรับกรณีที่บ้านใครที่มีเก้าอี้เยอะนะครับแนะนำเป็นโล่งๆนะตอนนี้เครื่องก็เข้ามาใต้โซฟานะครับสังเกตดูจะมีเซ็นเซอร์ที่เขาหมุนอยู่ด้านบนซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างแม่นยำนะครับหลังจากที่ถูเสร็จแล้ว1รอบ5นาทีเขาก็จะกลับมาที่ฐานเพื่อที่จะซักผ้าถูด้านล่างนะครับเป็นการเอาฝุ่นออกแล้วก็ทำให้ผ้าถูเปียกอีกรอบหนึ่งผมแนะนำว่าให้ใช้ความเปียกระดับต่ำสุดนะครับแล้วก็ให้ทุกๆ5นาทีระหว่างถูให้กลับมาที่ฐานเพื่อที่จะพรมน้ำอีกทีนึงนะครับเปลี่ยนมาเป็นการดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นคอนโดบ้างนะครับตอนนี้หุ่นยนต์กำลังเดินสำรวจเส้นทางเดิมอยู่นะครับก่อนที่หุ่นยนต์จะเริ่มดูดเนี่ยเขาจะมีการวิ่งไปรอบๆเพื่อที่จะสำรวจก่อนนะครับแล้วก็คราวนี้กลับมาค่อยมาเริ่มดูดนะครับสังเกตดูตรงนี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะโฟกัสเห็นไหมตอนนี้ฝุ่นตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมจะให้เขาดูดแล้วก็มาสำรวจกันอีกทีนะครับเขาก็สามารถที่จะดูดตัวผมนี้ได้ครับก็ดูดไปถ้าเกิดฝุ่นแน่นติดเหนียวเนี่ยจะไม่ออกนะก็เป็นเรื่องปกติจะดูดไม่ได้เราก็ค่อยๆตามไปครับผมให้เขาดูดไปเรื่อยๆตามนี้ใต้โต๊ะก็ปล่อยให้เขาดูดใต้เทมโพลีนไปนะครับผมมีเทมโพลีนออกกำลังกายก็ปกติปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเขาก็จะค่อยๆกระดึบค่อยๆเข้าไปแล้วก็ชิดผนังไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างไกลนะสังเกตดูตรงนู้นเลยนะครับปล่อยเข้าไปเขาตัวไม่สูงมากก็จะลัดเลาะไปตามพื้นที่แบบนี้นะครับก็ปล่อยเข้าไปสามารถที่จะปีนไปแล้วก็ดูดริมไปเรื่อยๆชิดขอบไปเรื่อยๆตามนี้นี่นะครับเขาทำให้แปรงอยู่ตรงขอบพอดีเขาก็วิ่งผ่านเส้นผมหายไปแล้วครับเป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อให้ไม่ชนนะครับหลายๆยี่ห้อส่วนใหญ่จะเน้นการชนแล้วก็เด้งแต่ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยเน้นการชนเหมือนเซ็นเซอร์ด้านบนเขากะระยะได้แม่นยำมากซึ่งผมไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีนะในมุมนึงก็ดีแต่ในอีกมุมนึงก็รู้สึกว่าเขาจะมีระยะห่างสังเกตดูห่างประมาณ2 เซนครับแต่แปลงก็ถึงอยู่นะใจนึงก็อยากให้ชนไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเขาออกแบบมาประมาณนี้เพื่อรักษาไม่ให้เครื่องเป็นรอยหรือเปล่านะหลังจากที่ดูดขอบไปแล้วหุ่นยนต์ก็จะมาดูดตรงกลางนะครับเขาก็จะดูดตรงกลางวนไปตามแผนที่ซึ่งจุดหนึ่งคือผมโยกย้ายโต๊ะไปมาขยับเรื่อยๆแผนที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาต้องอาศัยเซ็นเซอร์ของตัวเองนะตอนนี้ก็เครื่องเขากำลังดูดไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้วนไปแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาด้วยนะครับเขาต้องดูดตรงนี้มาก็สังเกตดูฝุ่นตรงเนี้ย
หายไปแล้วฝุ่นบริเวณที่หลงเหลืออยู่ตอนแรกนะครับซึ่งก็ปล่อยให้เขาดูดสัก2 รอบผมเชื่อว่าก็น่าจะหมดนะตอนนี้ก็ดูดฝุ่นครบไปแล้ว1 รอบครับเสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาที่ฐานนะครับการกลับมาที่ฐานก็จะอลังเข้าตอนนี้จะมีข้อความเตือนขึ้นมาที่แอป Mi Home บอกว่าการดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะครับคุณสามารถรู้ได้ทางมือถือหลังจากนั้นก็สามารถที่จะสั่งงานต่อได้โอเคเขาจะดูดฝุ่นครับตอนนี้กระบวนการดูดฝุ่นก็กำลังทำงานนะครับโอเคเรียบร้อยถือว่าจบกระบวนการครับผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าการจัดการเส้นผมเขาเป็นยังไงบ้างเอาออกมาแล้วก็ปิดครับโอเคปิดไปแล้วเพื่อความถูกต้องชัดเจนให้เครื่องหยุดทำงานก่อนนะครับมาดูกันว่าเส้นผมอยู่ตรงไหนยังมีครับเส้นผมติดแปรงอยู่ตรงนี้นะจะมีจุดนี้ที่ยังมีเส้นผมอยู่นะครับเพราะว่าบางทีผมมันเหนียวนะผมมันเหนียวก็อาจจะมีเส้นผมติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็อาจจะเป็นธรรมดานะว่ามีผมติดตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ผมเยอะจริงๆเนี่ยมีโอกาสติดตรงขนแปรงติดตรงนี้นะครับก็โอเคนี่เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะรู้สึกว่าต้องปรับปรุงหน่อยมาดูว่าจุดที่เขาพยายามการันตีว่าไม่มีผมติดนะจะเป็นยังไงตรงแปรงนะครับจริงด้วยตรงนี้ไม่มีผมเขาทำออกมาเพื่อที่จะจัดการเรื่องไม่ให้ผมติดเข้าใจว่าเป็นเกลียวแล้วผมหลุดออกจากตรงนี้นะครับผมหลุดเข้าไปหมดแล้วตรงนี้ทำได้ดีครับทำได้ดีกว่าทุกยี่ห้อที่ผมเห็นมาที่ผมเคยใช้ด้วยผมไม่ติดครับยืนยันตรงนี้สะอาดสะอ้านดีเพราะว่าผมใช้วิธีดูดก่อนค่อยถูถือว่าโอเคดีนะครับตรงนี้นะใส่ตัวแปรงดูดฝุ่นกลับเข้าไปนะครับใส่ด้านนี้ก่อนแล้วก็โอเคเรียบร้อยยืนยันว่าตรงแปรงปัดฝุ่นด้านล่างไม่มีผมติดนะครับตามที่เขาแจ้งเอาไว้เลยสามารถที่จะเคลียร์ผมตรงนี้ได้ดีลำดับถัดไปมาเช็คฝุ่นด้านในครับมาดูว่าจะมีฝุ่นด้านในหลงเหลืออยู่หรือเปล่าจริงๆเขาควรจะดูดเข้าเครื่องไปหมดแล้วนะครับถอดตัวกล่องเก็บฝุ่นมานะครับเขาจะดูดออกด้านนี้ตัวนี้เป็น HEPA ดูจากด้านนี้ก็ได้นะครับก็จะมีฝุ่นอยู่นิดนึงอยู่บริเวณนี้เข้าใจว่าเป็นฝุ่นตรงนี้คือจุดที่ลมไม่ผ่านตรงนี้เล็กน้อยโอเคจุดที่ลมผ่านเขาดูดออกไปแล้วเนื่องจากว่าฝุ่นจะเข้าจากด้านนี้นะครับตรงเนี้ยฝุ่นเข้าอยู่ท่านี้เลยฝุ่นจะย้อนกลับไม่ได้เพราะว่าผ่านกระจกแต่เขาจะดูดเข้าไปได้กระจกตรงนี้เป็นกระจกที่มันจะเป็นกระจกดูดเข้าอย่างเดียวฝุ่นดูดเข้าไปนะครับด้านในไม่มีฝุ่นแล้วเนี่ยตามนี้หมดเลยนะฝุ่นก็จะถูกดูดออกมาทางนี้เนี่ยครับช่องนี้จะเป็นช่องที่ออกได้เปิดออกได้นะครับแต่ว่าดันกลับเข้าไปไม่ได้นะครับสังเกตดูตรงนี้เขาก็จะออกมาทางนี้ด้านในไม่มีฝุ่นแล้วนะถูกดูดออกหมดแล้วเส้นผมก็ไม่มีนะครับถือว่าเยี่ยมสังเกตดูนะครับช่องทางที่ฝุ่นเข้ามาก็จะเป็นจุดที่ผมไม่ติดตรงนี้ผมจะถูกหมุนเกลียวแล้วก็ออกมาทางนี้หมดเลยไม่มีเส้นผมค้างอยู่ในนี้นะครับถือว่าทำได้ดีในกล่องเก็บฝุ่นก็ไม่มีเส้นผมนะครับฝุ่นจะถูกดูดออกมาตรงนี้เป็นยางดูดฝุ่นเข้าไปเก็บนะครับในถังภายใต้ตรงนี้เขาดูดเข้าไปหมดแล้วจะมีช่องตรงนี้ลมดีเข้าตรงนี้นะครับเป่าเข้าแล้วก็ผ่านแล้วก็ดูดผมเข้าไปเก็บในถังเก็บฝุ่นตรงนี้ถือว่าโอเคเยี่ยมนะครับอื่นๆไม่ติดอะไรหลังจากนั้นก็เปิดเครื่องครับโอเคไฟติดแล้วถัดไปผมจะเริ่มกระบวนการถูนะครับถูสัก2 รอบโอเคน่าจะพร้อมถูตอนนี้แปรงยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวสักครู่เขาพร้อมเขาก็จะหย่อนแปรงลงมาโดยฟังก์ชันของเขาสามารถที่จะลดระดับแปรงได้แล้วเพิ่มระดับแปรงได้ถ้าเกิดว่าเจอพรมหนาๆเขาก็จะยกแปรงขึ้นนะครับเหมือนมีเซ็นเซอร์ที่แปรงด้วยตอนนี้หุ่นยนต์ก็กำลังเตรียมตัวครับโอเคมีการวิ่งสำรวจเส้นทางนิดนึงก่อนที่จะเริ่มถูนะครับ
ก็น่าจะเป็นการสำรวจเส้นทางคร่าวๆจากที่เคยก่อนหน้านี้เคยจำไว้ในขั้นตอนการดูดฝุ่นนะครับในเส้นทางของผมเนี่ยจะมีเก้าอี้เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นอุปสรรคของหุ่นยนต์เป็นอย่างยิ่งสังเกตดูตอนนี้เขาลดระดับแปลงลงถูนะครับจะเป็นเสียงเบาๆในการถูไม่ต้องใช้ลมแรงมากนะครับก็จะเป็นแค่ลมระบายความร้อนนิดหน่อยเท่านั้นเองก็ถือว่าโอเคครับในการถูเหมือนเขาจะมีการดูดฝุ่นไปในตัวด้วยเบาๆนะแล้วก็แปลงก็จะใส่เข้าใส่ออกเพื่อที่จะเข้ามุมนะครับก็ถือว่าโอเคในกระบวนการถูจะปล่อยน้ำไม่เยอะนะครับสังเกตเห็นลักษณะของน้ำนิดหน่อยแต่ว่าถ้าก้าฝั่งแน่นเนี่ยมันไม่ออกเป็นเรื่องปกติตรงนี้ต้องใช้ฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยที่ฝังแน่นมากๆโดยรวมถือว่าโอเคครับฝุ่นเล็กๆน้อยๆสะอาดดีตรงนี้ก็ถูผ่านไปแล้วนะครับฝุ่นหายเรียบผ่านไป5นาทีหุ่นยนต์ก็จะกลับฐานอัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะล้างผ้าถูนะตามที่เราตั้งเอาไว้ล้างผ้าถูให้สะอาดแล้วค่อยกลับไปถูใหม่นะครับนี่เป็นข้อดีของการแยกเวลาระหว่างช่วงเวลาของการดูดฝุ่นแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นการถูล้วนๆนะครับแนะนำแยกดีกว่าเป็นโหมดแว็กเดนม็อบนะครับดูดก่อนแล้วค่อยถูจะสะอาดกว่านะก็อย่างที่เห็นนะครับเขาก็จะหมุนสายไปสายมาแล้วก็หมุนเนี่ยครับอาจจะหมุนเยอะหน่อยสายไปสายมาเยอะหน่อยเพราะว่าสิ่งกีดขวางมันเยอะที่คอนโดนะครับสงสารหุ่นยนต์พอสมควรนะครับจริงๆควรจะได้วิ่งยาวๆประกบขอบแล้วก็วิ่งตรงกลางยาวๆนะครับแต่ตรงนี้ต้องมาเจอขาโต๊ะเจอโต๊ะเจอตู้อะไรพวกนี้เพียบเลยนะครับ5นาทีผ่านไปก็กลับฐานอีกแล้วนะครับถูประมาณ3รอบเล็กนะครับก็คือกลับฐาน3รอบพื้นที่แคบๆเล็กๆก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับตอนแรกผมกะว่าจะให้ถูรอบใหญ่อีก1รอบปรากฏว่าพื้นก็โอเคแล้วสะอาดแล้วนะครับก็ถือว่าผ่านใน1รอบใหญ่นะโอเคทำได้ดีนะครับเป็นอัตโนมัติ 100% ผมไม่จำเป็นจะต้องมาทำอะไรระหว่างทางเลยก็ปล่อยให้เขาทำไปถึงจะใช้แค่ไหนไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำอย่างอื่นตอนนี้เขาเข้าสู่กระบวนการเป่าลมเพื่อที่จะเป่าแห้งแผ่นถูผ้าถูนะครับสังเกตดูจะมีลมอุ่นๆออกมาด้านหลังตรงนี้ก็อุ่นๆนะครับถ้าคุณจับบริเวณผ้าถูด้านล่างก็จะอุ่นๆนิดหน่อยเข้าใจว่าเป็นโหมดของการเป่าแห้งตามปกติก็ปล่อยเข้าไปนะครับปกติโหมดนี้ก็ถือว่าโอเคดีประมาณ2ชั่วโมงก็น่าจางหมาดๆถึงแห้งเลยนะครับตอนนี้เครื่องก็ทำงานอยู่นะครับเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในฐานไปชาร์จแบตไปด้วยนะครับตรงนี้จะไม่มีอะไรแล้วมีแต่ความเปียกของตัวเครื่องนะครับฝุ่นก็ถูกดูดออกไปหมดแล้วขั้นตอนถัดไปก็มาดูผลที่เกิดจากการถูครับตรงนี้เป็นน้ำดำๆคล้ำๆนะครับแต่ไม่ดำมากนะเพราะว่ามันไม่ได้สกปรกเท่าไหร่นะครับเราก็แค่ทำความสะอาดแทงน้ำตรงนี้ซึ่งเป็นน้ำสกปรกนะครับถือว่าขุ่นๆคล้ำๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่เหมาะกับบ้านใหญ่พื้นที่กว้างๆนะถ้าเกิดใครอยู่คอนโดเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้ต้องเป็นคอนโดที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับคอนโดเล็กๆมันจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานหมุนวนไปทั่วๆไปมันก็จะรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ราคานี้คุณภาพขนาดนี้เหมาะสำหรับบ้านใหญ่ที่คิดว่าพื้นที่โล่งกว้างเราถูแล้วเราเหนื่อยเอาเครื่องอัตโนมัติมาทำคุ้มค่ากว่านะครับความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วก็น่าจะเหมาะกับการทำงานหนักๆงานค่อนข้างเยอะอัตโนมัติถูไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ต้องสนใจปล่อยให้เขาอัตโนมัติไปแล้วเรารอดูทางมือถือว่ามีข้อความแจ้งเตือนให้ทิ้งฝุ่นเตือนให้เทบริเวณน้ำเสียตรงนี้นะครับแล้วก็เตือนอื่นๆนะครับแล้วเราค่อยมาจัดการปล่อยให้เขาทำงานอัตโนมัติไปจนทั้งหมดเลยเราคอยดูเท่านั้นเองนะครับถือว่าราคาอยู่ในเกรดที่ถูกกว่าแบรนด์อื่นๆที่เขาทำได้ตามฟังก์ชันเดียวกันนะครับฟังก์ชันที่ทำอัตโนมัติทั่วๆไปแบบนี้ทำงานได้ครบรูปแบบนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทถึง 30,000 ตัวนี้ขายในราคา 14,900 บาทนะครับท่านใดสนใจลองเข้าไปอ่านสเปคลองเข้าไปดูคอมเมนต์ดูรีวิวก่อนตามร้านที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะเขาจะมีโปรโมชั่นจัดแฟลชเซลอยู่บ่อยๆลองดูโปรโมชั่นก่อนค่อยตัดสินใจนะครับ
คลิปนี้ก็เอาสินค้าสมาร์ทโฮมใช้ดีมารีวิวชมนะครับต้องปรับจูนนิดหน่อยนะปรับจูนค่าจากเริ่มต้นไปเป็นโหมดตามที่คุณต้องการแล้วก็คิดว่าเหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับบ้านคุณนะครับอย่างของผมเนี่ยผมมีการปรับจูนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาค่าที่ปรับจูนอย่างดีแล้วมาแนะนำอีกทีนึงนะครับผมขอทดสอบต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ